ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel แวร์ฮักวันนี้จะพามาทัศนศึกษาโต๊ะทำงานนะคะ โต๊ะซานกับโต๊ะกลางว่าต่างกันยังไงนี่การนั่งตรงนี้แปลว่านี่โต๊ะแกใช่ไหม โอ้โหโต๊ะซานผมนั่งหาเมาส์มาครึ่งชั่วโมงเลยหาไม่เจอ แล้วเดี๋ยววันนี้จะพาเปิดดูในคอมด้วยนะท่าน CEO 100 ล้านเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง ไม่อยากให้เรียกว่า CEO 100 ล้านนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ถือกระดมยาดมเลยเหรอ เดี๋ยวเลย ต้องบอกว่าวันนี้เรามีสปอนเซอร์ด้วยนะครับซึ่งเป็นสปอนเซอร์ที่ผมดีใจมากที่เขามาสปอนเซอร์เราเพราะว่าเป็นสิ่งที่เรากินอยู่แล้ว ผมจะพาทุกคนไปดูโต๊ะทำงานโต๊ะแรกของซานอันเนี้ยเราเห็นว่ามันคือโต๊ะทำงานแต่จริงๆอะซานมีอีกโต๊ะหนึ่งนั่นก็คือตู้เย็นนั่นเองนะครับ วันนี้ขนมน้อยแต่ว่าจะรีวิวตู้เย็นเท่าที่มีให้ดูนะคะ ที่เห็นว่าตรงนี้มันเรียบอะครับมันผิดปกติมากครับถามว่าของทั้งหมดไปอยู่ไหนนี่เลย โอ้โหแมวมีค่ารับใช้ด้วยนะ2 ท่าน คุณจี้ นั่นไปละเขินกล้อง ไม่ โอ้ ไม่ได้จัด ทุกคนดูดิมีแต่น้ำแข็งนี่ น้ำแข็ง ผมจะให้ดู เยอะมาก ฮะ คือสมัยก่อนที่ตัวเองเป็นคนทำจัดซื้อใช่ปะเรารู้ว่าต้นทุนมันเท่าไหร่ไงแล้วเราทิ้งไม่ลงมันแพง ทิชชู่เปียกมันยังเอามาแช่ฟรีซเลย ทิชชู่เปียกก็อันละบาทไอ้นี้ก็อันละ3 บาทมันทิ้งไม่ลงอ่ะมันรู้ต้นทุนอ่ะ เวลาเป็นไข้ใช่ป่ะเราก็เอาเนี้ยโปะหัวเยอะมากไหนพี่ดีเป็นไข้ป่ะ เอ้ยโทษทีสบายดีอยู่ ตายเอาข้างหลังเนี่ย แตกเลยพี่ เอาไม่เคยรู้ว่าดิว่าข้างในมันมีอะไรบ้างอะลืมไปหมดแล้ว ไม่รู้ยัดเข้าไป โอ้โหน้ำแข็ง iPad ทั้งนั้นครับข้างล่าง คือ iPad เพราะว่าทำขนมชิมแบบคนส่งขนมมาให้เทสบ่อยใช่ปะเวลาพกไปไหนมาไหนก็เลยต้องใช้ไอซ์แพ็คเยอะ เห็นป่ะแผ่นเจลลดไข้แช่อยู่ในช่องฟรีซอะไรของแกวะ เอ้ามันไม่ได้ใช่ช่องฟรีซหรอ ใช้ช่องฟีดไม่ใช่เหรอพี่ ถูกต้องเลย จริงเหรอ จริงพี่ เอาเหรอแล้วมันโปะหัวมันก็นี่ ก็เป็นแค่แผ่นไงแล้วก็แปะ อ๋อจ้ะเก็บ เฮ้ย นี่ ทุกคนคาดหวังอะไรเราไม่รู้ แต่เรารู้ว่าขนมเราน้อยนะคะ เวลาที่จะออกอะไรอย่างหนึ่งนะคะไอ้นี่คือน้อยมาก ปกติจะชิมอย่างเงี้ยประมาณ20 ถุงกว่าจะออก1 สูตรอุ๊ยยังมีเน่ายังวะเนี่ยนี่เราจะชิมหน้าตาประมาณนี้นะคะอันนี้คือแบบครั้งหนึ่งได้แบบประมาณเนี้ย อันนี้ตัวอย่างนี่ตัวอย่าง ใช่ปรับเปรี้ยวปรับหวานปรับกลิ่นอะไรอย่างงี้เยอะมาก ข้างล่าง เอายังไม่เคยทิ้งเหรอวะเนี่ยลืม ผม แล้ว อยากให้ทุกคนเห็นข้างล่าง เฮ้ยลืมแล้วอ่ะ โอ้โห ก่อนจะออกมาเป็นสับปะรด เยลลี่ทั้งนั้นเลยครับ อุ้ยยังไม่เคยทิ้งหรออันนี้ passion fruit นะคะอุ้ยลาขึ้นยังเนี่ย เดี๋ยวตู้เย็นร้องแล้วซานเรามาอวดตู้เย็นไม่ได้ให้มันลื้อของโอ้โหซาน อุ้ยมีผักชีอยู่ในนี้ด้วยเนี่ย เฮ้ยผักชีโอ้โห มันตกลงไป แกโสโครกมากเดี๋ยวปิดตู้เย็นก่อนเดี๋ยวมันคอนเดนซ์ เดี๋ยว ออกมาก่อน อย่าทำกับเยลลี่เอาอย่างนี้ยังรีวิวไม่เสร็จเลยเพิ่งได้ครั้งเดียวเองเยอะมากบวยนะคะโคล่ากำลังทำอยู่นะคะ แล้วก็มีสวรสกำลังพัฒนานี่เดี๋ยวคู่แข่งรู้หมดเขายิ่งออกเร็วกว่าเราเยอะ ตัวแข็งน่ากลัว คู่แข่งลายเบลอเลย น้องๆจะทำอะไรที่เกี่ยวกับอาหารมันก็ต้องมีประมาณเนี้ยนะ ที่สำคัญอ่ะมันยากกว่าก็คือเราต้องจำด้วยว่าดราฟต์สุดท้ายมันเป็นยังไงบางทีแม่งส่งมันใหม่มา ดีกว่าอันเก่าไหมคะ บางอันมันเป็นล็อตทดลองไงมันก็บูดใช่ป่ะเพราะฉะนั้นอ่ะวิธีทำให้รู้ว่าบูดไม่บูดต้องทำไงกัน ชิมไง ให้ใครชิมวันนี้ แกกินเท่าเดิมบวกกิน 20% นะคะแล้วก็ชิมอย่างเงี้ยประมาณ 5-6 อย่าง 5-6 ดราฟต์ เนี่ยห้องทำงานเขาตู้เย็นนี่หมูเห็ดเป็ดไก่ไม่มีนะ เปิดมา ไม่มี เจ เล อย แต่เยลลี่เครียด ไม่มีเลย แต่เราจะลกชั้นเดียวนะทุกคน เราไม่ได้ลกหลายๆชั้นนะคะเยลลี่ก็จะอยู่ทุกชั้นเลยเยลลี่ต้นแบบเฮ้ยนี่ก็เยลลี่โอ้ยเราลืมมันไปนาน เหมือนไม่ได้มาโชว์โต๊ะอะเหมือนว่าแบบเฮ้ยมีด้วยเหรออะไรเงี้ย โหก่อนจะออกมาเป็นมะปี๊ดทุกคนมันเคยอยู่ด้วยเหรอ เคยมีอยู่ด้วยเหรอ เอาชั้นนี้ก็มีอีกมะปี๊ดไม่รู้เลยลืมเก็บไว้ แป๊บหนึ่งจะคอนเดนต์แล้วปิดก่อน วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย
นี่ชั้นนี้นะคะเป็นสปอนเซอร์ของเราในวันนี้นะคะเป็น CP โบโลนาพริกนะคะไอเนี่ยการชอบกินมากค่ะเป็นรสเผ็ดที่เผ็ดกำลังดีแซ่บแบบกินแล้วตื่นเลยนะคะทุกคนที่สำคัญเขาบอกว่าทำมาจากพริกจินดาสดนะคะที่หอมกว่าพริกชนิดอื่นๆ วัฒนธรรมเนี่ยมันตกมาจากรุ่นพ่อผม คุณพ่อผมมากินเล่น แล้วจนมาถึงรุ่นผมอ่ะผมก็กินอันเนี้ยเรื่อยๆมาครับดีชอบอร่อยมาก กินเลยไหม กินเอา ตอนนี้ เอา เฮ้ย เอาเดี๋ยวจะขึ้นไปทำงานแล้วไป รีวิวต่อ หยิบมาให้หมดเลยฮะ รีวิวต่อรีวิวต่อ รีวิวต่อ หยิบมา เอาไม่มีใครอยากดูชั้นอื่นแล้วเหรอ มันมีอะไรนอกจากเยลลี่สัน นี่มี อ๋อ มีเยลลี่อีกชั้นนึงไปเดี๋ยวไปดูโต๊ะทำงานต่อกันค่ะนี่นะคะโต๊ะทำงานซานจริงๆมันไม่ได้รกขนาดนี้เว้ยมันเป็นเศษกระดาษที่การมันใส่ร้ายเรา คือการอ่ะมันจะไม่ทำอะไรเลยเกี่ยวกับเอกสารนั่นแหละทุกอย่างมันก็จะมากองที่เราก็เหมือนเป็นตู้เอกสารนะคะ ไม่คุณเป็นบัญชีมาก่อนไงไอ้ทุกคนโต๊ะสารไม่ได้มีแค่นี้นะครับมันกินพื้นที่ไปถึงตรงนู้นนะครับ ไม่ อ่า ไอ้นี่เป็นเศษกระดาษ อันเนี้ยของสาร อันนี้บาง แฟ้มของใครของใคร ของเรา ข้างหลังผมจะให้คุณดูข้างหลัง เฮ้ยยายเปิดนะ ของซานล้วนๆนี่ซ่อนเงินด้วยนะมีซ่อน 10 บาท ซ่อน20 บาท โอ้ยนั่นอันนี้ ใบรับรองแพทย์เล็บขบ คือการอ่ะเป็นคนไม่ทำอะไรเลยในชีวิต ไม่ยังไม่ได้เบิกอีกเหรอ แล้วทีนี้การมันเคยไปถอนเล็บเราอ่ะก็ส่งเบิกไปแล้ว แต่บัญชีเราแม่งโหดมาก เราก็ไม่รู้ว่าสักวันแม่งจะขอเอกสารเพิ่มเติมเมื่อไหร่ค่ะเราก็เลยไม่กล้าทิ้งอะไรสักอย่างเลย เฮ้ยแกใช้ด้วยเหรอพวกดินสอสีพวกเนี้ยโอ้โห ใช่ โอ้โหไม่เคยมีร่องรอยการใช้งานเลย คือเคย เฮ้ คิด ยอันนี้ศิลปะเพื่อการผ่อนคลาย ไม่ โอ้โห ไม่ได้ทำเลย นี่ร่องรอยการใช้งาน ไม่นี่เคยคิดว่าแบบเฮ้ยเราทำงานเยอะไป เราต้องมีเวลาที่จะผ่อนคลายบ้างก็เลยซื้อมา แล้วก็เลยลองระบายสีดูอะจิตใจหมกมุ่นเรื่องงานกว่าเดิมอะ เอ้า ทุกครั้งที่ระบายกลีบดอก งานนี้ยังไม่เสร็จ อีกกลีบนึงงานนั้นยังไม่เสร็จก็เลยไม่ทำแล้วไม่ใช่สไตล์เราแล้ว คือเตรียมพร้อมไว้ก่อนแต่ไม่ทำ เคยคิดว่ามันช่วยในการผ่อนคลาย แล้วพอเราลองดอกนี้แล้วดอกนึงเนี่ย ลองดอก นี่ ลองเป็น ด ด อ อก ก นี้ แต่ก่อนเป็นบัญชีเองไงบอกแล้วเก็บทุกอย่างงบปีอะไรเนี่ยอยู่เราปีแรก ต้องบอกน้องๆนะครับว่าถ้าใครทำธุรกิจเนี่ยน้องไม่จำเป็นต้องเป็นบัญชีเองนะครับไปจ้างเขาเอา ๆใช่ นะฮะ แต่ก่อนที่คุณจะจ้างได้อะคุณก็ต้องรู้บ้างอะ ครับ นี่เลิกกิจการนะคะ เราเลิกไปหลายบริษัทแล้วเคยเลิกไปแล้วนี่บริษัทนี้ก็ปิดไปแล้ว บริษัทนี้ก็เลิกไปแล้ว เลิกไปแล้วนี่ไงเคยเลิกไปแล้ว คือจดเป็นทะเบียนบริษัทแล้วก็เลิกไป เปิดเป็นบริษัทจริงจังเลย แล้วมันไปต่อไม่ไหวก็เลยเลิกนะคะใช่ เรามีกู้เงินด้วยเหรอ นี่อะไรนี่อะไรเครื่องหมายอะไรเลขแปด ดอลลาร์ อ๋อนี่คือดอลลาร์ นี่คือเครื่องหมายดอลลาร์ ผมนึกว่าเลข ใช่คือเราอ่ะไม่มีทรัพย์สินอะไรที่จะไปค้ำประกันได้ใช่ไหมเราก็เลยซื้อฉลากออมสินแล้วก็เอาฉลากออมสินอ่ะไป ยาวไหม ไปเป็นหลักค้ำประกันแค่นั้นแหละไม่มีอะไร โอเค ทำไมถึงต้องมีสีอะไรโพสต์อีกเยอะเลยขนาดเนี้ย อันนี้เขาไปขโมยมาจากที่ทำงานเขาสมัยก่อน ไม่ใช่ใช้หมดแล้วไอ้นั้นไอ้นี้ซื้อเองแต่ตังค์ซื้อเอง อ๋อคุณบอกว่าคุณเบิกเครื่องเขียนทุกวันเลยไม่ใช่เหรอ สมัยก่อนที่เป็นออดิตนะคะขอโทษค่ะ มันจะมีแบบให้สิทธิ์พนักงานเบิกได้ใช่ปะเราก็เบิกทุกวันเว้ยจนเราลาออกมาประมาณ2 ปีเรายังใช้ไม่หมดเลย บริษัทเราเลยไม่มีนโยบายให้เบิก อ๋อเพราะกลัว อันนี้ไม่ใช่ของ2 ปี นี่ซื้อลาออกมา8 ปีแล้ว มุมนี้เป็นมุมเครื่องเขียนไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะคะแล้วก็เป็นเอกสารลกๆของเราที่ต้องแบ่งมรดกนะคะว่าอันนี้จะส่งให้พึ่งพา นี่นะคะต้องส่งให้พึ่งทำต่ออันนี้ต้องส่งให้อาดีทำต่อ แล้วก็แบ่งเป็นประเภทไปนะคะ พึ่งพานี่ชื่อพีดีผมนะครับ ใช่เอ้ยมีคนมาขอIGเขาด้วย พึ่งพามีอะไรให้ติดตามไหมอ่ะ ต
แล้วก็กลัวไลฟ์แบบสนั่นมากงง ไลค์ทุกรูปไลค์ทุกรูป ตอนแรกฉันคิดว่าเอ้ยเอาไปทำไมมันจะจีบไปทำงานหรือเปล่าอ๋อแต่พออ๋ออยากส่องความสวย ใช่ใช่ชุดทำงานเป็นชุดอย่างนี้ แต่ชุดใน IG คือชุดว่ายน้ำหมดเลย ไปส่องได้นะคะทุกคน อย่างนี้ต้องเปิดวาร์ปแล้ว ต้องเปิดวาร์ปไหม ไปดูโต๊ะไปดูโต๊ะ ความสุขทางใจนะคะ เคยไหมเข้าแบบเข้าร้านเครื่องเขียนเราก็ต้องซื้อปากกาทุกรอบทั้งที่เขา หลังๆไม่เป็นแล้ว บังคับตัวเองว่าห้ามซื้อคือบังคับตัวเองก่อนเลยพอเห็นปุ๊บไม่เข้า ถ้าเข้าไปปุ๊บต้องซื้อ นี่ควิดนี่ซื้อมาชาติหนึ่งแล้วยังไม่เคยใช้เลยถ้ามีวันหมดอายุน่าจะหมดไปตั้งแต่ 3 ปีที่แล้ว นี่แผ่นรองเมาส์โดต้าด้วยนะ ได้มาจากการไปดูงาน ไปดูดอทแล้วได้ฟรีมา ไอ้นี้ได้มาจริงๆตัวนั้นไปค่ายผู้นำ CP นะคะ ที่โคราช มันสวยมาก มันสวยจนทิ้งไม่ลงแฟลชไดรฟ์ทางทำนี่ สวยจัง แม่ซานบอกว่าอันนี้เก็บไว้ให้น้องสตางค์กระตับเขาไปตัดต่อ เราก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาใช้ SSD กันแล้ว รู้ไหม SSD คืออะไร น่าจะเป็นอันใหญ่ๆที่พวกแกชอบใช้กันนะที่มันเป็นอันใหญ่ๆอ่ะที่มันอันใหญ่ๆที่เป็นแบบนี้แต่ขนาดเท่ามือถือ อ่า เออ อันนั้น power bank เปล่า ไม่ใช่ ตอนแรกจะให้น้องจริงๆนะเผื่อไปใช้ตัดต่อนะ ดีไม่ให้ floppy disk นะ ไอ้นี้เป็นกระดาษที่เราอ่ะต้องหาที่ไปเว้ย คือบางทีอ่ะคุยงานเยอะใช่ป่ะเรากลัวจำไม่ได้ ฉันจะจดใส่แบบนี้เว้ยแล้วฉันก็กองไว้ แล้วพอบางทีเราลืมใช่ว่าเราเคยให้งานใครไปแล้ว คือต้องมานั่งเคลียร์ อ๋อ หนังสือที่ซื้อมามีไว้เพื่อเก็บเอกสาร ใช่ไม่ใช่ ขอดูคอมนะขอดูคอม คอมรกมาก อย่าเอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่างเฮ้ยเรามีเหตุผลที่คอมเรารกเวในการทำงานของเรากับการต่างกันเว้ยคือการอ่ะเป็นงานที่ต้องใช้คอมในการคิดไอเดียทำมาหากินใช่ไหมแต่เราอ่ะงานของเราคือการติดต่อการไปหาผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ ซึ่งเราอ่ะทำสิ่งนี้เพราะเป็นเอกสารที่มันต้องทำอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะรกมันก็ เป็นเรื่องที่ ปกติ เพราะเราก็พูดไปแล้วเหมือนแก้ตัวแต่เอาเหอะทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ใครเป็นคนประเภทแบบเราอาจจะเข้าใจนะคะ ทุกคนดูนะ อันนี้ซานเขาหาเอกสารที่จะโชว์พวกเรานะครับ เจอแล้ว ใช้เวลา 5 นาทีนะ ย้อนแชทมา ไม่ฉันไม่ย้อนแชทเพราะฉันใช้ Slack นี่ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราคุยกันทุกเดือนค่ะเป็นดูว่าสุขภาพบริษัทเป็นยังไงเงินสดเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเราก็เริ่มจากยอดขายค่ะ แล้วก็หักส่วนลดโปรโมชั่นแล้วก็ต้นทุนทุกอย่างเลยวัตถุดิบบรรจุภัณฑ์แรงงานค่าเช่าที่แล้วก็ส่วนกลางด้วยเพราะว่าเรามีครัวกลางนะคะแล้วก็มีค่าเสื่อมราคาอีกก่อสร้างร้านหลายๆสาขาใช่ไหมมันก็จะไม่สามารถเอาค่าใช้จ่ายทั้งก้อนอะไปเป็นค่าใช้จ่ายได้เพราะฉะนั้นเขาต้องคิดค่าเสื่อม5 ปี6 ปีก็ว่าไปแล้วสุดท้ายมีการจ่ายดอกเบี้ยนะคะเพราะไปกู้เงินมาจ่ายภาษีทุกบาททุกสตางค์นะคะก็เลยคำนวณก่อนแล้วว่าสิ้นปีฉันต้องเสียภาษีเท่าไหร่ก็หา12ใบแล้วก็เอามาเข้ารายจ่ายทุกเดือน เพื่อให้เราจะได้เห็นกำไรที่แท้จริงสุดท้ายยอดขาย20 ล้านเหลือกำไรล้านเดียว ตายแล้ว คือถ้าเราขายแบบขายแต่ออนไลน์เราเชื่อว่านะเราจะกำไรแบบเยอะมากมากแต่อันนี้คือ 100% อ่ะแกดูดิกำไรเหลือ 5% อ่ะนี่คือกำไรบางมากแล้วทำไมเหตุผลเราต้องเครียดกับบรรทัดสุดท้ายใช่ไหมเพราะสุดท้ายจะจ่ายโบนัสได้เราต้องมีบรรทัดสุดท้ายเยอะมากพอที่จะเหลือให้กับพนักงาน อ๋อ เพราะฉะนั้นปีนี้ก็เลยไม่มี ต้องมี อ๋อ แต่มีน้อยมีเยอะต้องรู้อีกทีนึ โอง เค ตกใจ เขาบอกว่าร้านชานมนี่มาจิ้นสูงๆกำไรรัวๆนี่เหลือ 5% เองอะ มันไม่เกิดขึ้นกับร้านเรา ถ้าเกิดเราก่อสร้างร้านถูกๆ ค่าเสื่อมเราก็จะน้อย เราก็จะได้เงินกลับมาอีกเข้ากระเป๋า แต่อันนี้คือเราเลือกที่จะลงทุนให้กับหน้าสาขาให้ก่อสร้างมันดูดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วกำไรมันก็เลยหดนะคะ จาก 20% เลยเหลือ 5% นี่แล้วบรรทัดภาษีก็เหมือนกัน เป็นบรรทัดที่ถ้าเราไม่ยื่นเขาก็อาจจะรู้หรือเขาอาจจะไม่รู้ มันมีเทคนิคบางคนเขาหลบได้ แต่ของเราก็คือทุกบาทที่ลูกค้าจ่ายเข้า POS ก็คือยื่นหมดเลย 100% มันก็โดนไปอีก ปีละโอ้200,000 คูณ 12 2 ล้าน 4 2 ล้าน 5 3 ล้านได้อะ3-4 ล้านได้ต่อปี เป็นคนดียื่นภาษีครบ ชานม1 แก้วทุกคนสุดท้ายมันเหลือแค่นี้จริงๆนะคะ เพราะว่าเราทุกคนอ่ะดูเลยนี่อีกนิดนึงการตลาดอ่ะเราใช้น้อยมากเพราะเราคิดว่าเราอยากเอาเงินต้นทุนทั้งหมดอ่ะมาพัฒนาคุณภาพสินค้าให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นเราใช้แค่ 2% อ่ะ100 บาทมีค่ามาร์เก็ตติ้งแค่2 บาทอ่ะที่ลูกค้าจ่ายไปมันจะไปลงกับวัตถุดิบล้วนๆเลยเว้ยต้นทุนมันเยอะมากเหลือ 5% ค่ะทุกคน คอแห้งไหมเอาอะไรให้สดชื่นหน่อยปะ นี่พริกจินดาสด เอามีซ่อมให้ก็ไม่ใช้ เดี๋ยวเช็ดกางเกงเอา ฮะ เฮ้ยเยอะ
ผ็ดกำลังดี อุบาทมาก อุบาทมากตัดสีนี้ออกตัดสีนี้ออกกูอุตสาห์มีซ่อมให้ มาโต๊ะแกบ้างดีกว่ามีอะไรบ้าง แล้วทำอะไรอ่ะ หิวฉันไม่เคยกินรสนี้เลยเพราะว่าฉันคิดว่ามันเผ็ด แกชอบคิดว่ามันเผ็ดแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ขนาดนั้น มันอร่อยมากมันแซ่บพอดีเลย เพราะมันทำมาจากพริกจินดาสดนั่นเองนะครับ เฮ้ยอร่อยจริงๆ ไม่อวยเป็นคนเรากับพีดีอ่ะเป็นคนไม่กินเผ็ดแต่พอมากินอันเนี้ยพอดีมาก ใครกินนะผมเชียร์ให้น้องๆใช้ซ่อมนะครับ เวลาเราจับคีย์บอร์ด แล้วก็มาจับโบโลน่าแล้วไปจับคีย์บอร์ดอีกเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่มันจะนัวกันหมด เรารู้ว่าเราจะทำยังไงให้การโกรธ เฮ้ยยาโอ้ใจ การมีจุดอ่อนนะทุกคนกินอะไรเหนียวๆกินป๊อปคอร์นอะ ยาซานคีย์บอร์ดแพงขอร้องยาแกยาขอร้องอย่า ทำงาน ทำ ให้ ฉัน นะ อย่าทำฉันอย่าทำฉัน ดูแล้วรอเลยนี่คอมผมนี่เนียนกิฟต์ อะไรเนี่ย อะไรนะ เล่นเอาคนนี้ นี่ไงอันนี้นี่โนคนนี้อันนี้ LOX ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว นี่อะไร อันนี้ Dota 2 เกมหมา อันนี้พี่เลิกเล่นไปนานแล้ว จริงๆเลิกตั้งแต่เมื่อ2 วันที่แล้วละผมนับถือศาสนาเดียวกับพี่คัตโตะนะครับ เกมหมาไม่ติดนะเพราะผมเลิกเล่นไปแล้วทุกวันเลย เดี๋ยวนี้ผมเล่นเกมนี้แล้วสร้างสรรค์สังคมนะ นี่โลบอก นะใครบอกว่าโตเป็นผู้ใหญ่ต้องห้ามเล่นเกมนะนี่ผมเถียงนะครับ พวกเราโตมายังไงเราก็เล่นอย่างนั้นนะครับ คอมผมส่วนมากทุกอย่างจะอยู่บนคลาวด์นะครับ บริษัทผมมี culture อย่างหนึ่งคือเราใช้แอปที่ชื่อว่า Slack ในการทำงาน มันคือแอปนี้นะครับ ใครที่จะมาสมัครงานบริษัทผมอย่างแรกที่คุณต้องทำก็คือว่าคุณต้องเรียนรู้ Slack นะครับ สิ่งจำเป็นในที่ทำงานเลยนะครับสำหรับ Back Office นะงานทุกอย่างก็จะอยู่ใน Slack นะ ไม่เล่น Line นะครับพวกผมถือว่า Line คือเรื่องส่วนตัว Slack ก็คือเรื่องงานนะ แต่พนักงานหน้าร้านก็คุยไลน์กันนะ ถ้ามีอะไรที่ใครไม่มีทะเลเราก็ยังจำเป็นต้องใช้ไลน์อยู่ แล้วก็มี Google Drive Google Drive เนี่ยก็ใช้แบบรูปแบบองค์กรนะประมาณปีละ 200,000อ่ะจ่ายเยอะมาก มันจะมีกลุ่มหนึ่งชื่อกลุ่ม Health Club นี่เคยไหมฮะเวลาเข้าบริษัทอะไรแล้วทุกคนแบบว่าอยากจะสร้างกลุ่มออกกำลังกายกันนะครับสมาชิกกลุ่มเนี่ย23 คนแต่คนที่ส่งงานเรื่อยๆอ่ะมีอยู่คนเดียว อันมีผมส่งงานเนี่ยส่ง3 วินี่โดดเชือกจบละส่งงานที่เหลือน้องนะครับออกกำลังกายวันที่182เห็นป่ะแล้วดูคนข้างล่างเดวันอีกครั้ง โอ้ยไอ้วิวก็จริงๆแล้วคนที่เข้ามาในองค์กรผมก็จะเจอ culture shock อย่างแรกก็คือ Slack นี่แหละครับบางคนปรับตัวไม่ได้เลยนะคนที่อยู่ก็คืออายุต่ำกว่า40ทั้งนั้นเลยนะครับแต่มันมีวิธีคิดนะในการแบบเขาเจอเนี่ย อะไรฮะ เพราะว่า มาอยู่ทำไมเงาตะคุ่ม เพราะว่าการไม่เล่นไลน์ถ้าเราไม่เข้าเขาเจอเนี่ยเราจะไม่ได้สื่อสารกับการจริงๆ ใช่จะคุยกับผมนี่ต้อง Slack เท่านั้นนะครับ อะไรฮะเฮ้ยของฉันของฉัน มันเป็นความเผ็ดที่กำลังดี ความเผ็ดที่ สดชื่น นี่นึกว่าไม่รู้สึกผิดทำไมต้องกินขนมปังมันดูอิ่มก่อน มันคอมโบแล้วมันมีจืดๆผสมกับเค็มๆเผ็ดๆอ่ะมันนัวกว่าของผมนะไม่ต้องมีก็อร่อยเผ็ดกำลังดี หมดแล้วเหรอฉันเพิ่งกินไปแค่2 ชิ้นเนี่ยคือมันเผ็ดกำลังดีนะเว้ยคือแบบกำลังทำงานหนักๆใช่ไหมอยากจะสดชื่นอยากจะแบบตื่นๆอะไรเงี้ยต้องกินนี่เลยโบโลน่าพริกนะครับเปลี่ยนชั่วโมงซึมๆเป็นชั่วโมงแซ่บนะครับอร่อยมากตื่น อุ้ยมือแกมันอะไม่ใช่มือฉันนะ อุ้ยไม่ได้โอเคอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องทำงานของผมนะครับมันจะเรียกว่า Notion นะอารมณ์เหมือนเขียนเว็บด้วยตัวเองอะครับคือผมเรียนรู้มาจากน้องที่เป็นหมอจุฬาเขาก็สอนวิธีการใช้ Notion ในการ manage งานอะไรเงี้ยครับเขียนไทม์ไลน์นะครับมีทำ to do list นี่แบบฮันนี่PD ก็เจอculture shock นะครับต้องมานั่งใช้ Notion นะนี่ตารางถ่ายทำ เฮ้ยนอกจากตารางถ่ายทำมีตารางออนแอร์ด้วยนะ 1 คลิปเนี่ยผมบอกเลยเลื่อนอย่างต่ำ3 รอบนะช่วงนี้น้องสตังค์ไม่รู้ไปชงอะไรมานะครับจับอะไรก็พังไปหมดล่าสุดคอมพังอีกแล้วทุกคนก็จะเห็นว่าเราลงคลิปน้อยลงคลิปไม่ถี่ลงคลิปแบบอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่าง อยากลงอันไหนก็ลง แนะนำนะใครอยากลองใช้แต่ทุกอันเราใช้ของเขาฟรีไม่ได้นะครับเราก็ต้องจ่ายตังค์เขา ตอนนี้จ่ายไปเท่าไหร่ละ
มี Notion มี Slack มี Netflix มี YouTube Premium มี Spotify อ๋อเข้าใจแล้วทำไมเงินเดือนไม่ค่อยเหลือ อันนี้ YouTube ผมก็จะมีสิ่งที่ผมดูบ่อยๆนะอันนี้อาจารย์ผมเองนะครับพี่ต่อเพนกวินหลังๆแกมาทำเป็นคอนเทนต์แล้วครับหน้าแกเหมือนเพนกวินเข้าไปทุกวันนะคล้ายๆนะ งั้นแปลว่าเราก็จะหน้าเหมือนหมีขึ้นทุกวันดิ คล้ายๆนะเราจะเหมือนหมีเข้าไปทุกวันเวลาทำงานทุกคนผมแนะนำนะครับให้เซิร์ชเพลงว่าชิลฮอปทุกคนเวลาทำงานผมชอบใช้คำว่าชิลฮอปโลไฟอะไรอย่างงี้ปุ๊บมันก็จะมีเพลย์ลิสต์ต่างๆที่เอาไว้ฟังนะทำงานโคตรเพลินถ้าเปิดมาไม่น่าจะติดลิขสิทธิ์ ติดตรงนี้ค่ะ ติดตรงโฆษณา ตรงนี้ค่ะ นี่ งั้นการจะไม่โกรธถ้าเราจะคิวฮอตกัน รบกวนไปเติม CP โบโลนาพริกมาให้หน่อย ครับหมดแล้วโต๊ะทำงานกัน ไหนเล่ารายละเอียดอื่นๆบนโต๊ะแคสซี่ ยังมีนาฬิกาทราย เคยไหมเวลาเราเล่นอะไรสักอย่างแล้วมันถึงเวลาที่เราต้องไปแล้วเราไม่ยอมไปสักทีเหมือนติดโซเชียลติดอะไรเงี้ยนาฬิกาทรายอะครับจะช่วยให้เราออกจากตรงนั้นได้ง่ายขึ้น แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้มองนาฬิกาทรายอ่ะ ก็ไม่มีประโยชน์ไม่ต้องมี แต่ว่าการมีนาฬิกาทรายมันทำให้เราจับเวลาตัวเองในการเล่นได้เว้ยเพราะว่าเราจะมองจอไปด้วยแล้วก็พยายามมองนาฬิกาทรายไปด้วยพอมันหมดปุ๊บเราจะรู้สึกว่ามันจะไม่เร่งด่วนอันนี้เป็นวิธีการแก้สมาธิสั้นในเด็กด้วยนะผมพยายามใช้กับแมวอยู่ไม่เคยอุ้มได้ถึง10 นาทีเลยวิ่งแล้วอันนี้จำเป็นสำหรับโต๊ะทำงานของใครก็ตามแต่นะครับเอาวางไว้บนโต๊ะวางไว้บนเอกสารนะครับมันจะทำให้งานเนี่ยมันเดิน จริงมันเป็นหลักฮวงจุ้ยเว้ยต้องเอาแบบเข็มด้วยนะ ไม่ใช่แบบดิจิตอลก็คือเหมือนแบบเราจะเหมือนมีอะไรก้าวหน้าขึ้นทุกๆวินาทีอะไรเงี้ย แล้วก็มีอันนี้ครับอันนี้ผมซ่อนไว้เป็นโค้ดส่วนลดอุปกรณ์แกดเจิตนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อนะได้มาจากงานดอทนะครับแล้วก็นี้นามบัตรแบร์เฮาส์นะใครมาทำงานกับแบร์เฮาส์จะได้นามบัตรน่ารักอย่างนี้นะครับนี่น่ารักไม่เคยแจกให้ใครเลยนะครับนี่เอาไว้อ่านเป็นการ์ดรีดเดอร์ทุกคนจะเห็นว่ามันมีร่องรอยแห่งการกัดแทะครับ แมวกัด แมวกัด นะลำโพงคอมอะไรผมเป็นรอยหมดแล้วฮะมีเว็บแคมวิดีโอคอลอยู่บ้านแล้วก็มีจอเสริมซึ่งจอเสริมยังไม่ได้ต่อสายขาดไปแล้วแมวกัด จริงป่ะเนี่ย จริงดิถึงได้บอกให้เอาไปปล่อยวัดไงจันเขาไปเอา CP โบโลนาพริกมาให้เราด้วยนะ ขายอีกเลย ผมไปอ่านวิจัยมาครับมันจะมีบอกว่าโต๊ะทำงานแต่ละคนมันบ่งบอกนิสัยได้โต๊ะทำงานอย่างซานที่ออกแนวลกๆดูไม่เป็นที่เป็นทางเงี้ยเขาบอกว่าเป็นคนสนุกเว้ยแกเป็นคนทำงานรวดเร็วเป็นคนว่องไว ด่ามาทั้งคลิปชมตอน1 นาทีสุดท้ายเขาเรียกว่าตกหัวแล้วรูปหลัง เอ้ยมันเป็นวิธีการทำงานที่ดีของแกเว้ยคือแกเป็นคนทำงานรวดเร็วนะครับ คนเรามันไม่เหมือนกัน ส่วนโต๊ะอย่างผมมาเรียกว่าโต๊ะโล่งๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำงานจริงจังซีเรียสแล้วก็ไม่ชอบสูงสิงไม่ชอบทะเลาะเบาะแว้งครับ พริกจินดาติดคอเหรอกัน เป็นคน เขาบอกว่าเป็นคนทำงานไม่ค่อยชอบสูงสิงกับใครไม่ค่อยชอบความทะเลาะเบาะแว้งไม่ค่อยยุ่งกับใครอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นข้อเสีย เราว่าแค่รู้จักตัวเองก็พอแล้วแหละ ใช่ เพราะว่าทุกคนก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน แค่เรารู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน เราก็เป็นคนแบบนั้นถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใครนะสุดท้ายนี้นะคะขอบคุณ CP โบโลนาพริกนะคะสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะตอบโจทย์คนที่ชอบกินเผ็ดกินแล้วสดชื่นสายดื่มสายอาหารเช้ามีติดตู้เย็นไว้กินได้เลยนะ เขาทำไมนั่งกินบนโต๊ะทำงานเลยดีกว่า ได้ฉันจะเอามือแตะคีย์บอร์ดแก ขอร้องอย่า